ครับตอนนี้ท่อของเราก็ประมาณ 80% แล้วนะครับชิ้นส่วนครบแล้วครับจะออกมาประมาณนี้ครับเสร็จแล้วครับ1 อันอันนี้จะเจาะแป๊บแบบใหม่ครับเจาะเป็น4 รูไส้แป๊บอาจจะเล็กครับเพราะรถผมมันลูกเล็กถ้าทำแป๊บใหญ่ก็วิ่งไม่ออกครับเดี๋ยวพาไปฟังเสียงดูครับอันนี้เป็นจุกลดเสียงครับลดแรงดันด้วยมันจะทำให้รถวิ่งออกถ้ามันโล่งไปก็วิ่งไม่ออกครับถ้ารถวิ่งไม่ออกทำแบบนี้ใส่ไว้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมเอาท่อใส่ก่อนครับโอ้งานเข้าแล้วครับรูน็อตไม่ตรงโอ้เดี๋ยวต้องยัดเข้าไปอีกหน่อยเสร็จแล้วครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับดังดีครับพอครับเดี๋ยวชาวบ้านได้ใช้ได้ครับ
อได้ครับทางใช้ได้อยู่นี่เจาะสูตรใหม่ครับเจาะเป็นใช้แป๊บเป็น32มิลครับเจาะ4รูเป็นแถว4แถวครับดอก5มิลโอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับ